วัสดีครับอายุ ไม่ใช่ละว่าเดอฟังนี่มาทำอะไรตรงนี้น่ะว้ามิวจะพูดจาเดี๋ยวมึงไม่แนะนำตัวให้นี้นะคะก็มาพบกับการผจญภัยการสร้างบ้านการขุดแร่การไปเที่ยวทั่วโลกกูอยู่บ้านกับมึงนะกูขอร้องไปข้าวกับเบ๊บแอกมึงให้กูอยู่ใช่ไหมไม่สาดอิงกูมีขนแกะให้มึงแล้วได้มา1 ชิ้นเองขนแกะแต่เราได้เตียงแล้วกูขนแกะกูมี2 อันเองอ่ะโอ้ยเจ้าขอบใจแนะนำตัวให้ผู้ชมได้รู้จักก่อนสิเบลเราชื่อเบลนะครับติดตามด้วยครับตอนนั้นเล่นใน 0.5 เล่นเราก็จะทำการกลับมารีวิวต่อใช่เนื่องจากตอนนั้นเราหยุดอัพคลิปไปเป็นเวลานานมากได้ปีหนึ่งแล้วเนี่ยไม่ถึงเพราะว่าก็กำลังจะแบบยังไงตายตลอดเลยอ่ะเฮ้ยมาละโอ้จะลูกทำไมอ่ะที่กำลังรบกวนเพราะว่าตอนนี้เราก็อยู่กับเพื่อนนะคะไอ้เปิดกล่องไม่ได้ก็มันต้องเปิดอ่างง่ายที่ไหนมิวไหนว่ามิวบอกว่ามิวจะเอาผลไม้ก็รอไปอีกชั้นหนึ่งแป๊บนะอย่าเพิ่งมันทุบดิเจ็บนะเว้ยเราก็ยังไม่รู้ว่าพี่ทำอะไรนานๆคุยนะครับของเราไม่มีอะไรมากก็มีเป็นเนื้อนะคะเองมาให้ไหวปะคะไปเย้ขอบคุณค่ะไม่ลงไปได้ไหมอ่ะก็ขอรอสักครู่หนึ่งนะคะเราจะไปเรียนพละไม่ใช่โอ้อิงเอากล่องเราไปใช่เราก็ไม่รู้นะเอากล่องเรามาเสียจะเอาละคนเลยมาคุยอีกแล้วนอนแพบอิงเอาอันนี้ไปมาละนอนดิเดี๋ยวจะได้ลงไปกันละกูออกแล้วกันงั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ด้วยจากก็ไปเรียนพละครับ อย่าลืมติดตามกด Subscribe แล้วกระทืบไลค์ให้ถึง 50,000 กระทืบไลค์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปขอบคุณค่ะบ๊ายบาย